โอเลี้ยงค่ะชงดื่มเองก็ได้ชงขายก็ได้ด้วยค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะมีเป็นผงกาแฟโบราณนะคะตามังกรบินฉลากสีฟ้าตัวนี้นะคะที่จะใช้ในคลิปนะแล้วก็เป็นน้ำตาลลินนะคะเป็นน้ำตาลเคลือบคาราเมล2 อย่างนี้ละค่ะวิธีทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะอันดับแรกเลยนะเราจะลวกถุงกรองชาที่เราจะใช้กรองกาแฟโบราณวันนี้ค่ะก่อนการใช้งานก็คือลวกมันก่อนนิดนึงนะคะจากนั้นนะคะก็ตวงน้ำตาลค่ะในคลิปเราจะใช้เป็น2 ช้อนโต๊ะนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะเพิ่มหวานมากกว่านี้ก็สามารถใส่เป็น3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะอันนี้ก็คือปรับตามชอบเลยนะแต่2 ช้อนโต๊ะมันก็หวานแล้วนะจากนั้นนะคะเราก็จะตวงผงกาแฟโบราณค่ะผงกาแฟโบราณเนี่ยก็จะใช้2 ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะใส่ลงไปเลยค่ะขั้นตอนนี้ก็คือแอบลุ้นนะคะเพราะว่าทำคลิปทีไรก็คือหกเลอะเทอะทุกทีค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเช็ดได้เมื่อเราตวงกาแฟ2 ช้อนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเติมน้ำร้อนค่ะ200 ml นะคะแล้วก็เราจะพักตัวกาแฟโบราณของเราไว้ประมาณ1 นาทีครึ่งนะคะนี่ค่ะแล้วก็จะยกนิดนึงนะคะให้น้ำมันโดนกาแฟนะคะแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ค่ะระหว่างที่เราปล่อยกาแฟทิ้งไว้นะคะเราก็จะไปเตรียมแก้วค่ะแก้วที่จะใช้ในคลิปนี้ก็คือจะเป็นแก้ว16 ออนนะคะก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะกาแฟของเราก็ใกล้จะได้แล้วนะคะเมื่อมันครบ1 นาทีครึ่งแล้วนะคะก็ให้ทำการนำช้อนนะคะลงไปในตัวถุงกรองชานะคะแล้วก็บิดนิดนึงค่ะเพื่อให้น้ำกาแฟมันออกมานะคะนี่ค่ะบิดประมาณนี้โอเคออกมาหมดแล้วจากนั้นนะคะก็จะคนให้น้ำตาลแล้วก็กาแฟเข้ากันค่ะก็จะคนอย่างนี้ไปเลยค่ะชิมนิดนึงค่ะก็จะเข้มข้นกาแฟนะคะแต่ว่าก็จะไม่ค่อยหวานมากจากนั้นก็เทใส่ในแก้วที่เราเตรียมไว้ได้เลยนี่ดูสีด้วยสวยไหมคะยี่ก็จะได้แล้วนะคะเมนูโอเลี้ยงค่ะทำง่ายมากเลยนะคะวัตถุดิบสำลีจะแปะให้ท้ายคลิปนะคะ